สวัสดีครับวันนี้มารับชมนะครับลูกตาลนะครับสดสดกันสดสดนะครับลูกตาลสดทุกลูกนะครับเนื้อแน่นทุกลูกนะครับและที่สำคัญนะครับการันตีความอร่อยรสชาติอร่อยเนื้อแน่นนะครับผมได้ชิมมาเรียบร้อยแล้วนะอยากจะเชื่อนะครับในบนบริเวณพื้นที่ในกรุงเทพนะครับก็ยังมีลูกตาลขายนะครับพี่แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่แพร่กษาเทศบาลนะครับอยู่แถวบริเวณเทศบาลใช่ไหมครับขายทุกวันนะครับยกเว้นวันไหนถ้ามาไม่เจอก็แสดงว่าพ่อค้าไปเอาตาลนะครับแวะมารับชมรับชิมกันได้นะครับอร่อยนะครับการันตีความสดความเนื้อแน่นนะครับโอ้หัวตาลนี่จริงๆนะแบบถ้าเกิดคนแบบขยันได้เนาะหมายถึงว่าเอาไปแกงตาลได้เนาะอร่อยมากเลยเนื้อแน่นทุกลูกเลยนะครับผมดูแล้วเนี่ยไม่มีลูกใดที่แบบว่าจะไม่เนื้อจะไม่แน่นนะครับความสดความสะอาดนะครับอร่อยนะครับทุกลูกเลยครับการันตีเป็นบางเจ้าที่ผมจะเห็นแบบว่าเป็นยางยืดๆอะไรก็มีนะแสดงว่าเขาเป็นยังไงครับพี่ขอไว้นานเลยครับขอไว้นานแล้วเนาะสดๆกันเลยนะครับไม่มียางยืดไม่มีเหนียวนะครับการันตีเนื้อแน่นทุกลูกนะครับเห็นหัวตาลแล้วยังนึกอยากกินแกงหัวแกงหัวตาลเนาะแกงหัวตาลอร่อยมากมันเหมือนกับขนุนเนาะท่านใดเห็นแล้วก็แวะมาได้นะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับหัวตาลอร่อยนะครับแล้วก็ไหนครับตรงอะไรครับตรงอะไรบ่ตรงก้อนหรือว่าตรงอะไรตรงนี้ก็ได้ตรงเดียวครับเนื้อแน่นอร่อยมากเลยครับน้ำตาลก็น้ำตาลสดๆเลยนะครับจากต้นนะครับไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับตาลสดนะครับน้ำตาลสดนะครับตนดแท้ๆนะครับน้ำตาลตนดแท้ๆนะครับจากเพชรบุรีนะครับพี่ขอทราบพิกัดอีกทีครับผมเทศบาลแพร่กษาจ้าเทศบาลแพร่กษานะครับขายกันทุกวันนะครับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่ก็จะ2 โมงขึ้นไป8โมงขึ้นไปเนาะจนกว่าของจะหมดเนาะถ้าบอกได้อยู่ก็จะขอครับผมครับผมอ๋อขนาดนึงขนาดนั้นเหรอใช้ไฟเลยเหรอเอาขายกลางคืนด้วยโอ้โหตอนนี้น่าจะเย็นคืนเพราะว่าโอ้สุดยอดครับขายกลางคืนกันด้วยนะครับผมพ่อค้าเหนื่อยไหมครับสอตาไม่เหนื่อยเนาะกล้ามเป็นมัดๆเลยนะสุดยอดเลยครับขอย้ำอีกทีนะครับนี่คือเป็นน้ำตาลสดจากต้นจริงๆนะครับไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลแต่อย่างใดนะครับก็มีทั้งลอนตาลนะครับแล้วก็มีขนมตาลแท้ๆด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่มีส่วนผสมของแป้งจากผงแป้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเนื้อตาลแท้ๆครับผมแล้วก็จากธรรมชาติเลยนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำตาลปึกเนาะที่ทำจากต้นตาลลูกตาลน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมอร่อยมากนะครับครับผมยังไงก็ขอบคุณแม่นะครับขอให้ขายดีขายดีทุกวันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวได้มาอุดหนุนกันบ่อยๆ